อ๋อสวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงเส้นทางอาชีพของผมเองนะครับก็คือตอนเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอาชีพหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบให้คำนิยามอาชีพว่ามันคือแบบการที่เป็นสิ่งที่เราจะเอามาเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูคนรอบข้างได้เนี่ยก็ถือว่าติวเตอร์ตอนนี้เป็นอาชีพหลักของผมนะครับคราวนี้อยากจะบอกว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงมาเป็นอาชีพนี้นะครับทั้งที่แบบว่าเพิ่งไม่ได้จบสายครูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีที่มาตรงที่ว่าคือความจริงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นแค่เด็กเรียนดีคนหนึ่งนะครับคือเราก็เรียนไปเราก็ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายทอดอะไรให้ใครด้วยซ้ำเอาจริงๆมันจะมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าฉันเก่งอย่างเงี้ยรู้อย่างเงี้ยกูเก่งอยู่คนเดียวมันดีสุดแล้วมันแบบว่าไม่ต้องไปเผื่อแผ่ใครหรอกเพราะถ้าเผื่อแผ่ใครเดี๋ยวคนอื่นมันจะมาเก่งเท่าเราอะไรแบบนี้ซึ่งไอความรู้สึกแบบเนี้ยมันมีมาเรื่อยเพราะว่ามันมีการแข่งขันไงครับ มันมีการแข่งขันเพราะว่าเวลาเราเข้าไปในโรงเรียนเราเข้าไปแข่งขันตามสนามสอบต่างๆเนี่ยมันจะมีความแบบถ้าพูดง่ายๆคือความเห็นแก่ตัวนิดนึงแบบว่าเราอยากจะชนะเราอยากจะแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้เราเก่งที่สุดณสนามแห่งนั้นหรือณห้องสอบนั้นๆอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอโตขึ้นมาขึ้นม3ม4ม5เนี่ยยิ่งช่วงพีคๆของผมเนี่ยเอาจริงจุดเปลี่ยนเลยคือตอนที่ เริ่มขึ้นมปลายนะครับเพราะว่ามปลายเองเนี่ยพอขึ้นมปลายตอนนี้เราจะเจอกลุ่มเพื่อนที่หลากหลายมากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ม4เนี่ยนะครับมันเริ่มคละห้องอีกรอบนึงจากการที่อยู่ห้องคิงแล้วก็กลับมาคละห้องอีกรอบนึงมันก็เลยทำให้เราเจอกลุ่มเพื่อนที่หลากหลายขึ้นเราเจอทั้งเพื่อนที่แบบว่าโหใส่ใจเรียนสุดๆเราเจอทั้งเพื่อนที่แบบว่าโอ้โหเอ้ยนึกในใจมึงกะไม่เอาอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เจอเพื่อนที่แบบว่าเอ๊ะมึงเป็นเพื่อนหรือมึงเป็นภาระเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะเจอแบบนี้เยอะมากเฮ้ยแต่สุดท้ายมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากให้เพื่อนคนเนี้ยมันสอบผ่านจังวะมันแบบมันรอดไปกับเราไว้แบบไม่อยากเห็นมันตกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกนี้จากไหนก็ไม่รู้นะครับก็เลยทำให้แบบว่าเริ่มที่จะแบบว่ามาเดี๋ยวลองสอนดูเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจารย์ไม่ใช่ว่าคุณครูทุกคนจะเป็นคุณครูที่สอนรู้เรื่องนะฮะ มันก็เลยจะมีอาจารย์ที่สอนไม่รู้เรื่องบ้างคุณครูที่สอนไม่รู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้แบบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆว่าเราเริ่มที่จะแบบเริ่มที่จะอธิบายแต่มันจะเป็นการแบบเราไม่รู้ว่ามันเป็นการฝึกการทำให้พูดจากสิ่งที่ยากๆเนี่ยมันให้เพื่อนเราเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยมันเป็นการเหมือนฝึกไปทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งจุดพีคของผมคือช่วงม5ม6นะฮะ เอ่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็คือเจ้าของช่องเนี่ยแหละนะครับซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นภาระที่ดีมากนะฮะแล้วก็เป็นเอาง่ายๆว่าเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็มีเขาเรียกทำให้ผมมาได้ค้นพบอาชีพนี้เช่นกันนะครับเพราะว่าอย่างเพื่อนๆเนี่ยนะฮะมันก็จะแบบมีฟีลลิ่งประมาณนี้เลยแบบว่าเฮ้ยไอ้บอสวันนี้มึงเข้าเรียนป่ะเข้าโอเคมึงเข้าไปนะเดี๋ยวกูไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวมึงมาสอนกูด้วย นะฮะหรือแบบว่าเวลาใกล้สอบพวกมันก็จะไม่ได้เล่นอะไรของมันไม่รู้ใกล้สอบปุ๊บเอาละอีกประมาณ1อาทิตย์สอบอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วติวนะฮะติวก็คือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยครับมันเหมือนเป็นการแบบว่าเราเป็นการฝึกตัวเองไปโดยที่เราไม่รู้ตัวสอนไปอย่างมีบางวิชาผมสอนไปเจ้าของช่องได้คะแนนมากกว่าผมอีกนะฮะซึ่งเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนสั่งสมเรามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเอ่อผมอยู่ม6แล้วนะครับอาจารย์ประจำชั้นของผมเนี่ยขอชื่อนะครับอาจารย์วลัยรัตน์คือแกเป็นถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นจริงๆแกก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นให้ผมจริงๆเลยก็ได้ว่าแบบให้ผมเริ่มได้สู่วงการนี้นะครับคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนอาจารย์ที่จะต้องไปสอนโรงเรียนในเครือของสวนกุหลาบเนี่ยเหมือนผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอุบิเหตุอะไรเกิดขึ้นทำให้อาจารย์ที่ต้องสอนชีวะเนี่ยไม่มีก็เลยต้องหาอาจารย์ชีวะไปสอนซึ่งตอนนั้นผมอยู่ม6เองแต่อาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าแบบไอ้บอสไปสอนได้อะไรเงี้ยก็ไปสอนน้องม5นะครับแล้วก็เริ่มได้เงินก้อนแรกเริ่มเห็นแบบเฮ้ยปกติเราสอนเนี่ยเรามีแต่ภาระใช่ไหมครับที่เพื่อนเป็นภาระให้เราอย่างเช่นแบบให้เราแบบสอนให้เราช่วยให้เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราได้เงินเราได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่เราสอนอะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นมันก็ค่อยๆเริ่มเห็นแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอาชีพของเรานะครับเพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะแบบ
ทำเงินหรือว่าสร้างรายได้ให้เราได้มากมายขนาดนั้นนะครับคราวนี้ก็ดำเนินการเหมือนเราก็อยู่ในวงการนี้มาเรื่อยๆเราก็มีไปสอนทำหน้าที่เป็นเหมือนมือปืนรับจ้างไปสอนตามสถาบันต่างๆไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะครับน้องๆอาจจะมีใครจำพี่ได้บ้างสมัยก่อนนะครับว่าแบบเราไปตามโรงเรียนเราไปตามจังหวัดต่างๆเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หายไปเพราะว่าพอเราเริ่มที่จะเข้ามหาลัยแล้วเราเรียนจริงจังเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบมีภาระมากขึ้นนะครับมีวิชาเรียนที่มันไม่สามารถที่จะไปสอนได้เต็มเวลาอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไออาชีพพวกนี้มันก็ดูเหมือนเป็นอาชีพเสริมมากกว่าที่จะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้หลักให้เรานะครับคราวนี้จุดเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันก็คือผมเนี่ยได้เริ่มกลับมาสอนอีกครั้งหนึ่งมันมีน้องอยู่คนหนึ่งเนี่ยผมก็ยังจำชื่อน้องคนนั้นได้เผื่อน้องคนนั้นดูอยู่นะครับชื่อเฟียสนะครับเฟียสเนี่ยอยู่ดีก็จะมีพี่เขาเนี่ยอยู่ดีก็อินบ็อกซ์เข้ามาหาผมทั้งนี้ตอนนั้นผมไม่ได้สอนมานานมากแล้วประมาณแบบ2 ปีที่แบบหายไปเลยเพราะว่าเราเรียนค่อนข้างหนักนะครับก็อยู่ดีก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยเราสอนชีวะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นว่าน้องเขาอยากจะเรียนชีวะผมก็แบบรู้จักได้ไงยังงงอยู่เลยว่าเขารู้จักเราได้ยังไงแล้วเขาก็อยู่ดีเขาก็อินบ็อกซ์เข้ามาในFacebook ของผมนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ได้สอนแล้วก็แบบตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเราจะคิดราคายังไงเพราะปกติก็มีแต่แบบเขาจ้างแล้วก็ให้เลยไม่มีคนมาติดต่อเราโดยตรงแบบนี้นะครับก็ยังจำได้เลยว่าผมเริ่มที่ชั่วโมงละ250 บาทคือ250 บาทเนี่ยเรียน2 ชั่วโมงจำได้ว่าสอนครั้งแรกเนี่ยสอนที่หอศิลปะวัฒนธรรมตรงข้ามมาบุญครองนะครับก็เนี่ยยังนัดสถานที่แบบนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่าไปกับเราได้500 บาทอะไรเงี้ยครับแต่ว่าค่ารถค่ากินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหลือไม่ได้มากจนกระทั่งแบบจะคิดว่าแบบมันจะสร้างรายได้ก็สอนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนคือจากเราสอนแค่คน2 คน3 คน4 คน5 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแบบอาจจะขยับได้มากเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจเรียนต่อปโทแต่ในขณะที่ตัดสินใจเรียนต่อปโทเนี่ยมันเกิดจุดเปลี่ยนก็คือได้เข้าไปสอนกับรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่มีพระคุณกับผมนะครับชื่อพี่แม็กนะครับเขาสอนคณิตศาสตร์นะครับก็ได้มาสอนด้วยกันคราวนี้พอโคกันปุ๊บจากเด็กหลัก10เนี่ยหลักหน่วยหลัก10อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยแล้วก็แบบอาจจะแตะหลักพันนะครับซึ่งตรงจุดนั้นแหละพอมันเริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีคนที่เห็นศักยภาพในตัวเราแล้วก็เขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าให้เราสอนเขาแล้วก็มันก็เห็นว่าเฮ้ยบางรุ่นที่เราสอนไปเนี่ยเฮ้ยประสบความสำเร็จเยอะหลังจากนั้นเนี่ยครับก็จะแบบเริ่มมีคนมาติดต่อเราเริ่มมีคนมาให้เราสอนเนี่ยเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเราเริ่มรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะทำเป็นอาชีพของเราได้แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็พยายามที่จะไม่ได้สอนเพื่อที่จะสร้างรายได้อย่างเดียวนะครับก็พยายามทำเพจทำ YouTube นะครับซึ่งก็พยายามจะให้น้องๆเนี่ยที่เขาแบบไม่ได้มีกำลังมากนักเนี่ยในการที่จะแบบอย่างน้อยเขาก็ได้ความรู้จากแบบเราโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องเสียเงินเรียนได้ฟรีด้วยแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเลคเชอร์หรือพวกสิ่งที่ผมสอนในคลาสผมก็พยายามตัดออกมาให้มันเป็นหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เพื่อที่จะแบบอยากให้น้องๆทุกคนที่แบบเขารักในการเรียนจริงๆเนี่ยก็ได้เรียนโดยที่แบบบางทีไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคือเส้นทางชีวิตของแต่ละคนนะครับคือมันไม่สามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยบางทีเราฝันตอนเด็กว่าเราอยากจะเป็นอย่างนี้แล้วตอนโตเราอยากจะได้เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือความจริงมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นคือผมอยากจะฝากไว้ว่าอาชีพเนี่ยขอให้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราถนัดแล้วก็อย่างน้อยเราทำมันแล้วเราสามารถที่จะเอาอาชีพเนี้ยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะครับเลี้ยงดูคนรอบข้างได้เลี้ยงดูตัวเองได้ผมว่ามันคือสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดละโดยที่บางทีเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราชอบอยู่ใช่ไหมเด็กๆเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยเราก็เก็บไว้แล้วก็สามารถที่จะทำมันในเมื่อเราสามารถที่จะเรามั่นคงในระดับหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ย
มาทำได้โดยที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันดูน่าเบื่อจนมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าขอให้ทุกคนที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยากจะทำอาชีพอะไรหรือแบบว่าเฮ้ยตอนนี้น้องๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบโตขึ้นไม่รู้อยากจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรายังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากเราเพียงแต่ทำทุกๆวันให้มันดีแล้วก็พยายามค้นหาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ